สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการทำบ้านเช่าที่อเมริกานะคะตอนนี้คือบ้านที่เราอยู่หลังนี้นะคะเราเพิ่งซื้อมาเมื่อไม่กี่เดือนแต่ว่าเราเคยซื้อบ้านมาก่อนหน้านี้หลังหนึ่งซึ่งก็อยู่แถวบริเวณบ้านหลังที่เราอยู่ปัจจุบันนี้อยู่กันไม่ไกลมากอยู่ห่างกันประมาณไม่กี่ไมล์แค่ไมล์2 ไมล์นะคะที่เราซื้อบ้านในบริเวณนี้เพราะว่าเราชอบ area ชอบ neighborhood มันเป็นarea ที่ค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็ neighborhood ดีคือเพื่อนบ้านดีแล้วก็ที่เมืองนี้เนี่ยมีโรงเรียนที่ถือว่าเป็นโรงเรียนที่ดีคือจริงๆตอนแรกที่ซื้อบ้านเพราะว่าต้องย้ายเนื่องจากหน้าที่การงานของสามีก็คือต้องย้ายทุก 2-3 ปีแล้วพอเราซื้อบ้านหลังแรกเนี่ยเราก็อยู่ได้ประมาณ4 ปีแล้วก็ต้องย้ายไปอยู่ที่รัฐอื่นอีกประมาณ2 ปีก็เลยคิดว่าย้ายไปแค่2 ปีเดี๋ยวก็คงกลับมาที่นี่อีกเพราะว่าอยากจะกลับมาเกษียณที่นี่เพราะว่าสามีชอบอากาศที่ฟลอริดาก็เลยปล่อยให้คนเช่าบ้านหลังนั้นแล้วพอปล่อยให้เช่าที่ถามว่าได้กำไรระยะสั้นไหมไม่ได้ค่ะถ้ากำไรระยะสั้นมันแทบจะมองไม่เห็นคือจริงๆปีแรกที่ให้เช่าเนี่ยพอได้กำไรมาอยู่ประมาณ 5-6 พันเนาะคือเราจ้างผู้จัดการดูแลให้มันเราก็อาจจะต้องแบบคือเสียเปอร์เซ็นต์ให้เขา 10% แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายค่าฟรีนั่นนู่นนี่นิดหน่อยแต่มันก็จะดีตรงที่ว่าเราเวลามีปัญหาอะไรเขาจัดการเขาเทคแคร์ให้หมดเลยเคลมประกันติดต่อช่างนั่นนู่นนี่คือปัญหาปวดหัวจุกจิกจิกจิกเราก็ไม่ต้องมาจัดการตรงนั้นเราก็โอเคยอมจ้างผู้จัดการดีกว่าแต่ว่ามันก็ยังมีค่าใช้จ่ายคือมันต้องอัปเกรดของในบ้านบ้างคือให้มันบ้านมันดูใหม่ดูน่าอยู่ใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราแบบอัพค่าเช่าอย่างเงี้ยแล้วแบบคือบ้านก็เก่าของก็เก่าอะไรอย่างเงี้ยของก็พังอะไรเงี้ยคนเช่าเขาก็ไม่แฮปปี้ใช่ปะโอเคก็ยอมตรงนั้นไปก็คือผู้จัดการเขาดูแลให้หมดเลยเปลี่ยนมูลี่เปลี่ยนชักโครกอะไรที่มันแบบเก่าๆแล้วมันพังหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดูแลให้ตู้เย็นเสียอันนี้คือแบบบินใหญ่เลยก็ต้องซื้อตู้เย็นใหม่แต่ก็โอเคถือว่าเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งดูแลปลวกรายปีปลวกไหมต้องฉีดยาต้องอะไรไหมอย่างนี้คือทำทุกปีแล้วบ้านหลังที่ให้เช่าเนี่ยมันเป็นเกตคอมมูนิตี้ก็คือมันจะมีค่าส่วนกลางก็ต้องจ่ายค่าส่วนกลางอีกเดือนละ$70อันนี้คือเราไม่ได้คือจะว่าไปเราก็ชาร์จคนเช่าอัพฟรอนต์ไปแล้วเราไม่ได้ให้เขาจ่ายเราบอกว่าเราจะจ่ายให้แต่เราก็คือชาร์จรวมอยู่ในค่าเช่าแล้วใช่ไหมคะบ้านหลังนั้นเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงแต่ถามว่าคุ้มไหมมันก็คุ้มนะคืออย่างคิดดูระยะยาวมันก็เหมือนกับมีคนมาจ่ายค่าผ่อนแบงค์ให้เราใช่ไหมคะแล้วช่วง2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยราคาบ้านมันขึ้นแบบก้าวกระโดดมากๆขึ้นแบบบ้านหลังที่ซื้อมาตอนที่ซื้อมานั้นได้ราคาค่อนข้างดีแล้วก็ทำเลมันดีด้วยเพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างหาคนเช่าค่อนข้างง่ายเพราะว่าในหมู่บ้านก็จะมีแต่ครอบครัวนายทหารมาอยู่ซึ่งเขาก็เต็มใจที่จะจ่ายค่าเช่าเพื่อที่จะให้ลูกได้เข้าโรงเรียนดีๆอันนี้คือสมมุติถ้าเป็นเรานะเราก็ยอมจ่ายป่ะเพื่ออนาคตของลูกถึงแม้ว่าจะเป็นแบบโรงเรียนประถมอะไรเงี้ยแต่มันคือการสร้างรากฐานที่ดีให้กับเด็กๆแล้วที่สำคัญที่โรงเรียนนั้นก็กฎระเบียบก็ค่อนข้างเข้มงวดแล้วก็ความระดับความปลอดภัยของเขาก็ค่อนข้างดีคือก็ไม่อยากขายตอนแรกสามีบอกโอ้ยจะขายบ้านขึ้นราคาต้องแบบรีบขายเดี๋ยวตลาดบ้านจะแบบ crash อะไรเนี้ยแล้วก็บอกว่าอยากขายเพราะว่าถ้าเราขายเราจะกลับไปซื้อบ้านในราคานั้นไม่ได้อีกแล้วเพราะตอนนี้คิดดูว่าค่าแรงมันขึ้นแล้วค่าแรงขั้นต่ำมันขึ้นแล้วข้าวของทุกอย่างมันแพงขึ้นทุกอย่างเพราะฉะนั้นอาจจะมีช่วงที่ต
ตลาดอสังหาที่มันอาจจะดิฟลงแต่มันก็ไม่น่าจะแบบ crash ลงไปถึงกับแบบจากเมื่อประมาณแบบ 5-6 ปีก่อนคือมันก็อาจจะเป็นไปได้แต่ในความคิดของแหม่มคือมันไม่น่าจะลงไปขนาดนั้นไงคะจริงบ้านหลังนั้นให้เช่ามากี่ปีแล้วเนี่ย2 ปีโอเคให้เช่ามาแล้ว2 ปีปีนี้เป็นปีที่3แล้วล่ะถ้าถามว่าจะรีบปิดแบงค์ให้หมดก่อนดีไหมแล้วแบบคือจะได้ค่าเช่านั้นอะคือจะได้เป็นกำไรเลยอันนี้มันก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าในความคิดของแหม่มก็คือยังไม่ต้องปิดจะดีกว่าเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าการที่เรายังเป็นหนี้ผ่อนบ้านหลังนั้นอยู่คือบ้านหลังนั้นมันเป็นบ้านเช่ามันเป็นเหมือนธุรกิจของเราเพราะฉะนั้นมันจะมีประโยชน์ในเรื่องการทำภาษีค่ะอย่างเช่นเวลาเรากรอกภาษีมาเราสามารถเอารายได้รวมกันทั้งหมดของครอบครัวเนี่ยไปลดหย่อนภาษีกับบ้านหลังนั้นเพราะว่ายังถือว่าเราก็ยังขาดทุนเพราะว่าบ้านหลังนั้นเรายังเป็นหนี้แบงก์อยู่ใช่ไหมคะถ้าเป็นบัญชีถ้าคุณลงทุนในบัญชีเกษียณตรงนี้คุณไม่ต้องเสียแท็กเพราะว่าตรงนั้นเขาเวฟแท็กให้ใช่ไหมคะแต่ของเราลงทุนในบัญชีที่เราไม่ได้เอาเงินในเงินเกษียณหมายถึงว่าเราลงทุนแต่ว่าเราลงทุนในกองทุนในบัญชีเกษียณส่วนหนึ่งแต่เงินที่เรามาลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยมันเป็นเงินแบบเงินเก็บส่วนหนึ่งแต่เป็นเงินเก็บที่เราคิดว่าเมื่อไหร่ที่เราต้องการเราสามารถที่จะปิดพอร์ตแล้วดึงแคชออกมาตรงนั้นได้เงินเก็บฉุกเฉินคือเงินที่เราฝากไว้ใน checking account อันนั้นคือเป็นแคชที่เราไม่ต้องมาแปรรูปไม่ต้องผ่านการซื้อขายก็คือต้องการใช้วันนี้ก็ไปกดได้เลยอะไรอย่างนี้แต่เงินที่เรามาลงทุนในตลาดหุ้นมันเป็นเหมือนกับเงินที่เราอยากจะเขาเรียกอะไรสร้าง passive income ก็คือให้มันเติบโตขึ้นมันก็ดีกว่าฝากแบงค์ ฝากแบงค์มันไม่ได้ดอกเบี้ยเลยถูกไหมคะแต่ถ้าจะเอาไปฝากในเงินเกษียณอายุมันก็คือมันเป็นเงินเกษียณอายุไงถ้าเราจำเป็นต้องใช้หรืออยากจะใช้เราก็เบิกออกมามันก็ไม่โอเคใช่ปะเรามีเงิน3ส่วนเนาะเงินส่วนฉุกเฉินคือเงินที่อยู่ในบัญชีเงินส่วนที่เราลงทุนในตลาดหุ้นคือตรงเนี้ยเราหวังผลกำไรในระยะสั้นแล้วก็เพื่อที่จะสร้าง passive income แล้วก็เพื่อที่จะให้เงินตรงนั้นมันเจริญเติบโตงอกเงยขึ้นมาอีกแล้วก็เงินในส่วนของบัญชีเกษียณซึ่งตรงนั้นเราก็ฝากในกองทุนบัญชีเกษียณไว้คือฝากไว้ไม่ได้ถอนมาก็คืออันนั้นก็ต้องรอจนกว่าจะเกษียณเลยที่จะแนะนำที่สำคัญมากก็คือทำเลค่ะถ้า neighborhood ดีคนเขายอมที่จะจ่ายแพงเพื่อที่จะอยู่บ้านอยู่ใน neighborhood ที่ดีอย่าคิดแต่ว่าโอ๊ยทำเลยังไงก็ได้ขอให้แบบได้บ้านราคาถูกโอเคอันนี้ถ้าเราอยากจะคัดเกรดระดับคนที่มาเช่าบ้านเราใช่ไหมคะเราก็ต้องเลือกทำเลที่คนค่อนข้างจะมีเงินมีหน้าที่การงานที่ดีอยู่แถวนั้นซึ่งแน่นอนว่าคุณก็จะได้ค่าเช่าที่สมน้ำสมเนื้อแล้วก็ได้ผู้เช่าที่มีประสิทธิภาพในการที่จะสามารถชำระค่าเช่าให้เราทุกเดือนคือเราก็ต้องเซฟตัวเองไว้ก่อนถูกต้องไหมคะก็ต้องดูด้วยว่าสภาพบ้านเป็นยังไงถ้าเราจะซื้อเนี่ยเจ้าของเก่าเขาดูแลรักษาดีไหมไม่ใช่อุ้ยเข้าไปแล้วอุ้ยอันนู้นก็พังอันนี้ก็พังเราก็ต้องจะจ่ายค่าบ้านแพงแล้วเราก็ต้องมาเสียค่าซ่อมไปเยอะยุงเยอะอ่ะคันนั่งนานจนยุงกัด กฎอาจจะไม่เหมือนกันอย่างฟลอริดาเนี่ยประกันเขาจะดูเลยว่าถ้าหลังคามันเปลี่ยนมา15 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่าเบี้ยประกันมันก็อาจจะสูงขึ้นเพราะว่าฟลอริดามันเป็นเขตเฮอริเคนเนาะเพราะฉะนั้นประกันเขาก็จะเข้มงวดนิดนึงประกันก็อาจจะบอกว่ามันไม่ผ่านโค้ดนะอยู่ต้องเปลี่ยนหลังคาใหม่โอเคทำไงเราซื้อมาแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนหลังคาใหม่ก็ต้องเสียเงินเปลี่ยนหลังคาอีกใช่ไหมคะเช็คกับประกันนะคะว่าสภาพหลังคาบ้านสภาพเขาเรียกอะไร 4 points ที่ประกันเขาจะดูนะคะดูว่ามันตรงกับโค้ดของเมืองนั้นของรัฐนั้นไหม
ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงโค้ดประกันเขาจะต้องให้ทำใหม่อย่างบ้านหลังนี้เข้ามาปรากฏว่าหม้อฮีเตอร์คือมันเก่าแล้วเนาะเรามาเปลี่ยนคือซ่อมให้ช่างมาเปลี่ยนให้ใหม่แล้วก็แก้ไขบางส่วนให้มันตรงกับโค้ดของประกันของฟลอริดาค่าใช้จ่ายที่เราเสียไปก็ประมาณ 1,700-1,800 เหรียญนะคะในการเปลี่ยนหม้อwater heater ตอนเราย้ายเข้ามาใหม่ๆมันก็โอเคอยู่พอรับได้มันไม่ได้ถึงกับแบบแบบเป็นแบบ 7-8,000 อะไรอย่างนี้มันก็สูงไปเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าเราคิดว่าถ้าเข้ามาแล้วแบบเราต้องซ่อมแซมประมาณ 2-3,000 เหรียญไม่เกินนี้เราก็ถือว่าโอเคอยู่คือเราก็ยังถือว่าเราได้ราคาดีนะหลังนี้จริงๆคือถ้าไม่ได้หลังนี้เราอาจจะต้องจ่ายแพงกว่านี้ถ้าเราไปซื้อหลังอื่นอะไรประมาณนี้ค่ะพูดไปแล้วก็เรื่องน้อยบ้านหลังที่เช่าตอนนี้ให้เช่าอยู่เดือนละ 2,495 บาทจริงๆเราเพิ่มขึ้นแล้วแหละปีนี้เราเพิ่มขึ้นหมดสัญญาเดือนกันยานี้เราจะขึ้นอีกเดือนละ$50ที่บอกว่า 2,495 บาทก็คือ 2,495 ดอลลาร์นะคะแล้วค่าใช้จ่ายโดยประมาณมันแทบจะไม่เห็นกำไรเลยเพราะว่ามันก็พอดีกับค่าซ่อมแซมบ้านค่าเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ค่าอัปเกรดบ้านให้บ้านมันคงสภาพดูดีอยู่เสมอเพราะฉะนั้นปีนี้ก็ไม่เห็นค่ะคือตอนนี้จ่ายค่าบำรุงรักษารวมถึงค่าตู้เย็นใหม่ไปแล้วกว่าเกือบ 5,000 อันนี้ยังไม่หมดปีนะคะเราคิดว่ามันยังจะต้องมีอะไรอีกแต่ถามถึงว่าเราต้องควักกระเป๋าจ่ายเองไหมก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นคือค่าเช่าของปีที่แล้วมันก็ยังครอบคลุมอยู่และถ้าไม่ได้จ่ายค่าซ่อมแซมบำรุงรักษาเดือนนึงก็อาจจะเหลือเงินอยู่ประมาณ 200-300มีบ้านเช่าประมาณ 7-10 หลังรวมๆกันเดือนนึงมันก็ได้เยอะอยู่นะแต่เรายังไม่ได้ไปไกลถึงขนาดนั้นนะคะเพราะว่าคือจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะทำเป็นบ้านเช่าเนาะแต่ว่าในเมื่อมันมีโอกาสทำแล้วเราลองทำดูแล้วเราคิดว่ามันเป็นการลงทุนที่ดีอย่างหนึ่งวันนี้อากาศร้อนมากโอเคค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงวันนี้ขอจบคลิปกันไปแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็คราวหน้าจะทำคลิปเกี่ยวกับตอนเราแต่งของในบ้านคือตอนนี้ห้องนั่งเล่นเราทำเกือบเสร็จแล้วห้องนอนก็เกือบเสร็จแล้วเหลือแต่ห้องกินข้าวอันนี้ยังทำไม่เสร็จยังต้องทำอีกเยอะเลยค่ะแล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะหาโอกาสลงคลิปให้ดูนะคะถ้ายังไงวันนี้แค่นี้ก่อนละกันขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้โควิดก็ให้ระวังกันด้วยระวังจะไม่สบายกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ